วันนี้เนี่ยเราจะได้คุยกับน้องมาร์กนะครับและตัวน้องมาร์กเองเนี่ยเขาจะมาโชว์ในรายการสดๆให้เราฟังกันด้วยผมขอบอกเลยว่าเด็กคนนี้นี่จีเนียสจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้น้องเขาพร้อมแล้วพร้อมนะพร้อมนะฝนตกที่หน้าเธอน้องมาร์กครับไปชมกันเลยครับผมจะเป็นอะไรมากมายนักหนาแล้วนะที่ในตาเธอมีน้ำไหลแต่หัวดูสิหรือว่าไม่สบายก็ไม่มีใครสักนิดนี่เธอเห็นจะเศร้าฉันก็เซ็งฉันก็เกรงทำตัวไม่ถูกชักจะเริ่มคัดจมูกเหมือนกับเธอเสียแล้วเมื่อไรจะหยุดร้องดูสิพอฝนตกกี่ครั้งยังหยุดได้ทุกทีขึ้นหน้าตกแรงอย่างเมื่อกี้ยังหยุดตกได้เลยตกมานานแล้วนะหยุดตกได้แล้วฝนบนหน้าของเธออยากให้รู้ไว้นะเป็นห่วงรู้ไหมฉันอยากเห็นเธอโว้โว้โอยิ้มได้เหมือนเดิมอีกร้องเพลงให้ฟังข้างหูเอาไหมฉันจะร้องมันไปจนกว่าเธอหันมองถึงร้องไม่เพราะแต่เพราะฉันอยากร้องจะหยุดร้องเพลงเมื่อเธอเลิกร้องไห้เห็นจะเศร้าฉันก็เซ็งฉันก็เกรงทำตัวไม่ถูกชักจะเริ่มคัดจมูกเหมือนกับเธอเสียแล้วเมื่อไรจะหยุดร้องดูสิพอฝนตกกี่ครั้งยังหยุดได้ทุกทีขึ้นหน้าตกแรงอย่างเมื่อกี้ยังหยุดตกได้เลยตกมานานแล้วนะหยุดตกได้แล้วฝนบนหน้าของเธออยากให้รู้ไว้นะเป็นห่วงรู้ไหมฉันอยากเห็นเธอยิ้มได้เหมือนเดิมโอ้ตกมานานแล้วนะหยุดตกได้แล้วฝนบนหน้าของเธอให้รู้ไว้นะเป็นห่วงรู้ไหมฉันอยากเห็นเธอยิ้มได้เหมือนเดิมอีกโหสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ย้อนมาเลยตะกี้ร้องสดนะครับใช่ไม่ซิงค์นะพี่นี่โถรุ่นนี้แล้วครับขอบคุณครับ รุ่นไหนครับรุ่นนี่กี่ขวบแล้วน้องมากี่ขวบตอนนี้ครับ9 ขวบแล้วครับ9 ขวบแล้วตอนนั้นพี่นอนเล่นทรายอยู่เลยอ่ะทันเหรอเคยเจอกันเหรอถ้า9 ขวบพี่ทำอะไรยังไม่เกิดเลยพี่เฮ้ยบ้าพี่น้องแกผมเป็น10 ปีแล้วไม่แต่หมายถึงว่าตอนยักษ์9 ขวบยักษ์ทำอะไรก็เล่นพ่อแม่ลูกกับเด็กข้างบ้านนี่ตอนน้องมาร์ค9 ขวบน้องมาร์คร้องเพลงแล้วร้องได้ดีได้ข่าวว่าเล่นกีตาร์ด้วยใช่ครับเล่นกีตาร์ด้วยพี่นี่เล่นกีตาร์ไฟฟ้าเลยใช่ไหมครับแล้วทำไมถึงมีแบบอยากเล่นกีตาร์ก็คือแบบว่าเห็นพ่อเล่นกับเพื่อนๆไงครับก็พ่อก็เล่นเพลงสไตล์เพื่อชีวิตครับผมก็ชอบไงครับตอน5 ขวบครับก็แอบไปเล่นกีตาร์ครับพอแอบไปเล่นปั๊บ สายขาดไม่ใช่ครับไม่ใช่พ
พ่อก็มาเห็นแล้วพ่อก็สอนเล่นเพลงครับ เล่นเพลงแรกเพลงอะไรจำได้ไหม เพลงแรกครับ ก็เพื่อชีวิตนะครับเพื่อชีวิต อ๋อเป็นเพื่อชีวิตเหรอ คุณพ่อชอบ ครับ คุณพ่อชอบนี่ก็ได้อิทธิพลไปด้วย ครับ อ่ะแล้วมาถามถึงเพลงนี้หน่อย เนื้อหามันเป็นยังไงน้องมาร์ค เพลงนี้นะครับ มีพี่สาวร้องไห้ครับ แล้วมาร์กก็เข้าไปปลอบเขา ครับ แล้วยังไงต่อปอบแล้วเขาหายไหม ก็พอตอบเขาก็หายครับปลอบเขาก็หายเลยครับ พี่สาวใน MV นี่จริงๆไหม พี่สาวใน MV ครับ ไม่ใช่ครับมันเป็นการแสดงครั มาแสดง ไหนลองปลอบพี่พลนี่พี่พลเศร้าดิไหนปลอบพี่พลปลอบไง สวัสดีครับ หายเลยเห็นป่ะแค่นี้หายแล้วอ่ะพี่พลไม่น่าเชื่อ ผมหายเลย แล้วมีส่วนร่วมอะไรในการทำงานบ้างน้องมาร์ค ส่วนร่วมครับ ก็มีอยู่ท่อนหนึ่งครับที่เป็นแบบยังไงครับ เป็นแบบท่อนโว้โว้โอยิ้มได้เหมือนเดิมอีกประมาณนี้ครับ อันนี้คือน้องมาร์ค โโ น้องมาร์คก็มีไอเดีย ครับก็ไปถามพี่โปรดิวเซอร์เขาว่าแบบนี้ได้ไหมพี่โปรดิวเซอร์เขาก็ให้ผ่านได้ครับ แสดงว่าเพลงนี้เนี่ยน้องมาร์คเล่นกีตาร์เองด้วยได้ไหมเพลงนี้ ใคร ก็ ซ้อมยัง ได้ครับได้ครับได้ อย่างนั้นคราวหน้ามาเล่นให้ลุงเขาฟังหน่อยได้ไหม ได้ครับ ได้ ได้ครับ ตัวเองน้อย น่าจะคิด ให้น้องมาร์คฝากเพลงนี้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังชมรายการไลฟ์จีของเราหน่อย ครับก็ถ้าชอบมาร์กรักมาร์กกดดอกจัน 1230033 แล้วกดโทรออกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากดู MV น้องมาร์กก็ดูได้ที่รายการนี้เลยครับไลฟ์แอคจี อยู่ด้วยกันอีกนาน อยู่ด้วยกันอีกนานนะครับก็ฝากน้องมาร์คด้วยเมื่อกี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าเด็กผมเมื่อยนิดนึงเริ่มเมื่อยครับลุงถ้าใครชื่นชอบน้องมาร์คครับก็ไปติดตามนี่วันนี้เขามีแฟนคลับมาด้วยนะมายืนรอน่ารัก สวัสดีกันหน่อยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ น่ารักมาก งั้นก็ไปติดตามนะครับผม รับชมช่อง GMM Music ได้แล้ววันนี้ที่กล่องทีวีดาวเทียม GMMZ ช่อง 33 จานดาวเทียมระบบ C band จาน Big 4ช่อง 49 จานในหน้าแซดช่อง 54 PSI ช่อง 171 แอปพลิเคชัน GMM Channel จรานเคเบิลทีวีช่อง 76 และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศหรือสอบถามเคเบิลโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณ